วิธีการทำคัพเค้กส้มง่ายๆเพียงศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้ใน 5 นาที แจกสูตรและวิธีการทำคัพเค้กส้มทำกินก็ได้ทำขายก็ดี เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เนื้อเค้กซิฟฟ่อนค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาแยกไข่ก่อน โดยใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟอง แนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่ เค้กจะได้ไม่คาว ข้อควรระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวเพราะจะทำให้ตีไข่ขาวขึ้นยาก แยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อ ใส่นมสดลงไปตามด้วยน้ำมันพืช เกลือ ตามด้วยน้ำส้มเข้มข้นใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่ส่วนผสมครบแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมจนเข้ากันดี ต่อไปเราก็จะร่อนแป้งใส่ลงไป ใส่แป้งเค้กและผงฟูลงบนที่ร่อน จากนั้นร่อนแป้งลงไปในส่วนผสม เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไป ถ้าไม่มีสามารถใส่ครีมออฟทาได้ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทราย โดยทยอยแบ่งใส่ 2-3 รอบ เมื่อใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดเราก็จะตีต่อ ตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลาง ปลายงองุ้ม เมื่อได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 30 วิเพื่อเป็นการตัดอากาศเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ขาวนี้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยแบ่งทยอยมาผสม 3 รอบ ในการคนตะล่อมเราก็จะคนตะล่อมด้วยความเบามือ รอบแรกเราก็อาจจะใช้เป็นตะกร้อมือก่อน หรือว่าใครจะใช้เป็นไม้พายก็เอาที่สะดวกเลย ถ้าเห็นว่าคนตะล่อมแล้วยังไม่เข้ากันดี ก็ให้ใช้ไม้พายคนตะล่อมเพื่อเก็บรายละเอียดอีกรอบนึง เมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปตักใส่ถ้วยใช้เป็นถ้วยขันข้าวขนาด 8 เซน แล้วก็วางด้วยกระดาษจีบเบอร์ 3220 สูตรนี้จะได้ 12 ถ้วยพอดี แต่ละถ้วยจะตักประมาณ 40-42 กรัม จะเห็นว่าส่วนผสมที่ได้ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไป แบบนี้ทำออกมาเค้กนุ่มแน่นอน สูตรนี้แจ็คไม่ใส่กลิ่นและสีนะเพื่อนๆจะใส่เพิ่มก็ได้ ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ แล้วก็นำเข้าอบกันเลยเราอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ 20 นาที ระยะเวลาการอบอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเตาที่ใช้ วิธีการเช็คสุกสังเกตว่าสีเหลืองสวยแล้วก็ยกลงจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัว เสร็จแล้วจะจัดคว่ำเค้กไว้ก่อนรอจนกระทั่งเค้กเย็น ต่อไปเรามาทำน้ำซอสส้มกันนำน้ำเปล่าใส่ภาชนะตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำส้มเข้มข้นแล้วก็แป้งกวนไส้ถ้าไม่มีจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้คนจนกระทั่งแป้งกวนไส้ละลายจากนั้นก็เปิดเตาแล้วก็คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งส่วนผสมข้นเป็นงวดแบบนี้ก็ปิดไฟแล้วก็ใส่เนยลงไปใช้เนยเค็มก็ได้เนยจืดก็ได้จากนั้นพักซอสส้มไว้ให้เย็นต่อไปเรามาเตรียมบัตเตอร์ครีมสำหรับตกแต่งจะใช้บัตเตอร์ครีมแบบทนร้อนสูตรไหนก็ได้เพื่อนๆเสิร์ชหาในช่องเลยแล้วก็ผสมสีเขียวลงไปใส่ในถุงบีบที่ใส่หัวบีบใบไม้เสร็จแล้วนำเค้กที่พักไว้จนเย็นแล้วมาตกแต่งเค้กที่ได้จะมีความนุ่มฟูจะเห็นว่าหน้าไม่ยุบก้นไม่หดอบออกมาได้สวยทีเดียวแจ็คบีบขอบด้วยบัตเตอร์ครีมทนร้อนสีขาวด้วยหัวบีบเบอร์ 1M น้ำซอสส้มที่พักไว้จนเย็นแล้วแจ็คนำมาใส่ถุงบีบจากนั้นก็จะตัดปลายถุงเพื่อเตรียมที่จะบีบลงไปบนหน้าเค้กหรือใครจะใช้ช้อนตักแล้วหยอดลงบนหน้าเค้กก็เอาที่สะดวกเลยบีบซอสส้มลงไปตรงกลางบนหน้าเค้กจนกระทั่งครบทุกถ้วยสูตรนี้จะพอดีกับ12ถ้วยพอดีต่อไปจะใช้หัวบีบใบไม้บีบตกแต่งตรงมุมใดมุมหนึ่งของแต่ละถ้วยเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วง่ายมากๆไม่ต้องรอให้เค้กเสร็จตัวสามารถทานได้เลยสามารถวางไว้อุณหภูมิปกติได้เพราะบัตเตอร์ครีมเป็นครีมทนร้อน
ถ้าหากเก็บไว้นอกตู้เย็นแนะนำไม่เกิน 2 วัน กล่องที่ทดลองใส่เป็นกล่องขนาด 8 เซน ฝาโค้งแล้วก็สามารถปิดล็อกได้ คัพเค้กส้มสูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดู ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ